สวัสดีครับท่านผู้ชมเหตุการณ์เช้าเมื่อวานนี้ที่ขีปนาวุธฟามิงโกโจมตีศูนย์อวกาศแห่งเดียวของรัสเซียที่ซัมมาร่าเนี่ยเลยครับซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้ขีปนาวุธฟามิงโกและรัสเซียขึ้นบิน A50 ถึง4 ลำแต่ไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธฟามิงโกได้หมดผลปรากฏว่าขีปนาวุธฟามิงโก2ใน5ลูกนี่เลยครับมันทะลุทะลวงไปโจมตีศูนย์อวกาศแห่งเดียวของรัสเซียได้มันกำลังส่งผลกระทบและเราก็มีการประมาณคาดการไว้ว่าการโจมตีมันกำลังเข้าสู่เมืองหลวงกรุงมอสโกมากขึ้นเรื่อยๆและเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เราคาดการไว้มันเกิดขึ้นจริงแต่มันกลายเป็นศูนย์ส่งสินค้าไวเบอรี่นะครับชานเมืองกรุงมอสโกกำลังกลายเป็นนรกบนดินที่เกิดขึ้นเพราะว่าเปลวเพลิงควันที่มันกระจายขึ้นเต็มท้องฟ้าเนี่ยแหละครับมันบ่งบอกว่าวันสุดท้ายวันสิ้นโลกของมอสโกมันได้เกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ตลอด24ชั่วโมง15สิงหาคมที่ผ่านมายูเครนเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในภูมิภาคซัมมาร่าของรัสเซียโดยใช้ขีปนาวุธฟามิงโกที่ผลิตในประเทศเป้าหมายการโจมตีมันก็คือโรงงานการบินอวกาศโปรเคสนี่แหละครับซึ่งก็เป็นโรงงานของ Roscosmos เชื่อมโยงกับโครงการจรวดดาวเทียมของรัสเซียนี่จึงไม่ใช่แค่การโจมตีอุตสาหกรรมรัสเซียธรรมดาฟามิงโกมันทำให้ยูเครนได้รับสิ่งที่อาวุธตะวันตกนี่แหละครับไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นั่นก็คือความเป็นอิสระในการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ต่างๆเคียฟไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครจากต่างประเทศใดๆทั้งสิ้นที่ทุกครั้งที่ระบุเป้าหมายทางการทหารอยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียมอสโกไม่สามารถทำให้อาวุธที่ใช้การไม่ได้ผ่านแรงกดดันทางการทูตต่อวอชิงตันหรือยุโรปนี่แหละครับเพราะว่ายูเครนควบคุมการผลิตกำหนดเป้าหมายการใช้งานเองทุกอย่างรัสเซียเคยคิดว่าระยะทางจะปกป้องโรงงานผลิตเครื่องบินโรงงานผลิตขีปนาวุธโรงกลั่นและโครงสร้างพื้นฐานด้านการบินอวกาศของตนแต่ความคิดนั้นมันพังทลายลงโรงงานที่อยู่ห่างจากแนวหน้าหลายร้อยหลายพันกิโลเมตรต้องแข่งขันกันกับระบบป้องกันภัยอากาศที่มีจำกัดผลกระทบทางยุทธศาสตร์นั้นสะสมมากขึ้นเรื่อยๆขีปนาวุธสกัดกั้นทุกตัวที่มีการสับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายในแผ่นดินมันจะทำให้ฐานทัพโรงกลั่นหรือแนวรบทางทหารอีกแห่งหนึ่งได้รับการป้องกันน้อยลงยูเครนไม่จำเป็นต้องทำลายทุกโรงงานแต่จำเป็นต้องบังคับให้รัสเซียต้องปกป้องทุกอย่างเช่นกันท่านผู้ชมครับฟามิงโกกำลังกลายเป็นมากกว่าขีปนาวุธล่อนมันคือการประกาศของยูเครนว่าแนวหลังเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียไม่ใช่ที่หลบภัยที่ดีอีกต่อไปหน่วยงานต่างๆท่านผู้ชมซึ่งถ้าเห็นนะครับถ้ามองหันไปทางประเทศยุโรปท่านผู้ชมครับยังมองไม่เห็นว่าประเทศใดจะมีศักยภาพได้เท่าที่ยูเครนสามารถทำที่สามารถปะมือกับรัสเซียได้อย่างอยู่หมัดตลอดช่วงสงครามกว่า4 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับยุทธศาสตร์ของยูเครนก็คือการทำลายโรงงานผลิตขีปนาวุธในรัสเซียรวมถึงในเขตมอสโกซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการยุติการโจมตีด้านลึกเข้าไปในดินแดนของยูเครนเองผู้นำทางทหารผู้เชี่ยวชาญของยูเครนระบุว่าวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดมากที่สุดในการลดการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนระยะไกลของรัสเซียต่อดินแดนของตนก็คือการโจมตีโรงงานหรือว่าโรงงานผลิตอาวุธต่างๆเหล่านี้นี่นะครับรวมถึงสถานที่ตั้งในหรือใกล้กรุงมอสโกแทนที่จะพึ่งพาการสกัดกั้นในอากาศเพียงอย่างเดียวโดยเฉพาะปัญหาการขาดแคลนลูกจรวดป้องกันแพทริออตแพ็ก2แพ็ก3นี่เลยครับที่ดูเหมือนตอนนี้ยูเครนยังไม่ได้รับจัดสรรทั้งจากยุโรปหรือว่าอเมริกากรุงเคียฟได้ดำเนินการโจมตีแบบปลึกหลายครั้งต่อสถานที่อิเล็กทรอนิกส์ระบบนำทางตัวยิงและสิ่งสำคัญท่านผู้ชมครับโรงกลั่นคลังน้ำมันศูนย์กระจายสินค้ามันคือเป้าหมายหลักสำหรับยุทธศาสตร์สำหรับต่อจากนี้ไปและเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับ16 สิงหาคม
วันสิ้นโลกสำหรับกรุงมอสโกมันก็เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งมันก็คงไม่เกินจริงท่านผู้ชมมอสโกกำลังจะใกล้เข้าวันสิ้นโลกเข้าไปทุกทีเหตุการณ์สำคัญสำหรับเช้าวันนี้ก็คือศูนย์ไวเบอรี่นี่เลยครับในโคเลดิโนถูกทำลายด้วยโดรนยูเครนร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ1 ใน 2ตอนนี้ไม่เหลือแล้วล่ะครับมันมีอยู่2แห่งและแห่งนี้เป็นแห่งสุดท้ายรัสเซียนะครับการโจมตีครั้งนี้มันเกือบอยู่ใจกลางของรัสเซียเกือบใกล้ชิดกับกรุงมอสโกห่างจากกรุงมอสโกเพียง25 ไมล์เท่านั้นเองมันกำลังลุกเผาเปลงเพลิงลุกโชนมองเห็นควันดำไกลหลาย10 กิโลเมตรบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างถึงวันสิ้นโลกกลางกรุงมอสโกศูนย์โลจิสติกไวเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียทั้งหมดตอนนี้ถูกทำลายหมดไปแล้วนะครับโดยเฉพาะที่โคเลลิโนแห่งนี้เนี่ยครับไวเบอรี่ดูเหมือนจะตัดสินใจอย่างมีสติที่ไม่พยายามเคลียร์โกดังแห่งนี้แม้ว่าจะรู้ว่ายูเครนจ้องจะทำลายมันอยู่เหมือนกับที่อื่นๆทั้งหมดคาดว่าความเสียหายอาจจะมากกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอที่เราเผยแพร่มันมองเห็นชัดเจนนักดับเพลิงชาวรัสเซียกำลังรีบลุดไปยังโคเลดิโนนี่เลยครับนอกกรุงมอสโกหลังจากเพลิงลุกลามครอบคลุมศูนย์โลจิสติกของไวเบอรี่นี่คือหนึ่งในศูนย์กระจายสินค้าใหญ่ที่สุดในประเทศเคยถูกโจมตีมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้รับความเสียหายมากขนาดนี้ยูเครนพบเป้าหมายที่เปราะบางที่สุดของรัสเซียแต่สร้างความเสียหายย่อยยับให้กับเศรษฐกิจความเดือดร้อนจากคนตกงานคลังสินค้าป้องกันตัวเองไม่ได้และทุกอันใหม่นี่นะครับและทุกอันไม่ได้เหมือนกันหมดสำหรับศูนย์โคเลดิโนแห่งนี้ท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่แค่โกดังสินค้าธรรมดาและโดรนยูเครนเพิ่งจุดไฟเผามันข้ามคืนอีกครั้งเรากำลังพูดถึงหนึ่งในศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดของไวเบอรี่ซึ่งอยู่ห่างจากใจกลางกรุงมอสโก25 ไมล์เท่านั้นเองซึ่งมันหล่อเลี้ยงเมืองหลวงนะครับอเมซอนของรัสเซียมันกำลังถูกถลกหนังอย่างเป็นระบบจากข้างในท่านผู้ชมครับสำหรับศูนย์โลจิสติกแห่งนี้มีอาคารขนาด 250,000 ตารางเมตรซึ่งเป็นหนึ่งใน2โกดังที่ใหญ่ที่สุดของไวเบอรี่อีกแห่งหนึ่งในอิเล็กโตรสตาร์นะครับมันก็ถูกทำลายในการโจมตีเมื่อเดือนกรกฎาคมมาแล้วนะครับโคเลดิโนกลายเป็นศูนย์โลจิสติกที่ใหญ่ที่สุดที่เหลืออยู่ของบริษัทนะครับและตอนนี้มันกำลังถูกเพลิงเผาอย่างมีประสิทธิภาพตอนนี้มันไม่เหลือนะครับผลงานที่จะโอ้อวดอีกต่อไปแน่นอนว่าผลกระทบมันชัดเจนคือเศรษฐกิจของรัสเซียคนตกมาหลายหมื่นคนนี่แหละครับวิกฤตเศรษฐกิจนี่แหละครับมันกำลังไล่ล่ารัสเซียอีกทางหนึ่งท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่วันที่18 กรกฎาคมมาแล้วนะครับโดรนของยูเครนได้โจมตีคลังสินค้าและศูนย์คัดแยกสินค้าของบริษัทไวเบอรี่เลยครับอย่างเป็นระบบซึ่งมักถูกขนานนามว่าอเมซอนแห่งรัสเซียเครือข่ายโลจิสติกของบริษัทกว่า1 ใน 4ตอนนี้รวมถึงคลังสินค้าอย่างน้อย11 แห่งครอบคลุมพื้นที่ 1.5 ล้านตารางเมตรนี่เลยครับมันได้รับผลกระทบจากการโจมตีครั้งนี้มันส่งผลให้ยอดขายอุปกรณ์ทางทหารนี่เลยครับมันจะยิ่งลดลงอย่างมากศูนย์กระจายสินค้า14 แห่งเกือบจะถึงครึ่งหนึ่งของไวเบอรี่ที่ยังเปิดดำเนินการอยู่การโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมาย2 ประการพร้อมกันก็คือลดยอดขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกองทัพนี่แหละครับและสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับรัสเซียในฐานะผู้เล่นรายใหญ่ในภาคการค้าปลีกของรัสเซียบริษัทไวเบอรี่นี่เลยครับได้รับผลกระทบโดยตรงต่อภาคธนาคารภาคธุรกิจขนาดใหญ่แม้กระทั่งอัตราเงินเฟ้ออย่าลืมท่านผู้ชมครับการที่ไวเบอรี่ล้มลงมันอาจจะทำให้ธนาคารใดธนาคารหนึ่งมันล้มลงตามไปด้วยนั่นหมายความว่าโดมิโนเศรษฐกิจนี่แหละครับมันก็พร้อมจะทุกทะลุทะยานลุกลามบานปลายสำหรับยูเครนและท่านผู้ชมการโจมตีตลาดนี้เป็นวิธีหนึ่งในการลดรายได้ของรัฐบาลรัสเซียและบีบให้เคมรินนี่แหละครับต้องจ่ายราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับการทำสงครามที่ยังหาจังหวะหาเวลาที่จะหยุดไม่ได้ท่านผู้ชมครับเหตุผลสำคัญสำหรับการโจมตีไวเบอรี่ก็คือมันมีสินค้า 31,500 รายการใน6 หมวดหมู่นี่เลยครับอย่างเช่นชุดเกราะอุปกรณ์เสริมและอาวุธสามารถนำไปใช้ทางการทหารได้
การป้องกันนะครับการป้องกันนะครับกลายเป็นเหตุนะครับเรื่องของการป้องกันผลสำคัญของการถูกโจมตีนี่เลยครับมันสิ่งผลกระทบเกิดขึ้นทันทีตอนนี้ก็คือการตกงานของพนักงานไวเบอรี่หลายหมื่นคนและมันกำลังส่งผลกระทบความเดือดร้อนของประชาชนนี่เลยครับมันจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญนับตอนนี้ในเรื่องของการค้าปลีกค้าส่งรัสเซียก็ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับและตอนนี้ท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่มันย้อนกลับมานั่นก็คือความเดือดร้อนจากปัญหาเรื่องน้ำมันวิกฤตน้ำมันมันกำลังย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากในช่วงเดือนสิงหาคมยูเครนกลับมาโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันอย่างหนักหน่วงอีกครั้งกลายเป็นความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจที่กระทบเกิดขึ้นพร้อมๆกัน2ทางซึ่งกำลังเกิดขึ้นกับดินแดนนะครับประเทศของปูตินร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ